เป็นขั้นตอนการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างเดินขึ้นมาชั้น2ก็จะมีการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างเสร็จไปเรียบร้อยสวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของการสร้างบ้านนอร์ดิกด้วยตัวเองของผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมก็อย่าลืมติดตามช่องของผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยในคลิปที่แล้วครับผมก็ได้นำเสนอในเรื่องราวของการทำม้านั่งและก็บางอายของบ้านสไตล์นอร์ดิกไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้นะครับและในคลิปนี้ครับก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่8แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปติดตามพร้อมกันในคลิปนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับวันนี้ผมพามาดูการทำบ้านสไตล์นอร์ดิกของผมซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการอธิบายในเรื่องของการทำฝ้าเพดานด้านบนแล้วก็ปูผนังด้านข้างไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการฉาบฝ้าเพดานด้านบนนะครับซึ่งแล้วก็ตัวผนังด้านข้างนะครับซึ่งฝ้าเพดานด้านบนเนี่ยปัญหาก่อนหน้านี้ที่ผมมีการอธิบายไปก็คือว่าผมมีการใช้แผ่นฝ้าสมาร์ทบอร์ดขนาด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา4 มิลลิเมตรนะครับในการขึ้นไปยิงปิดกับโครงซีไลน์ที่ผมมีการถักไว้ครับและมีการยิงสกรูซึ่งหัวสกรูเนี่ยมันมีการโผล่ออกมาเนื่องจากว่าตัวแผ่นฝ้าเพดานเนี่ยมันบางเกินไปนะครับซึ่งก็เลยจำเป็นต้องมีการมาเจียก่อนนะครับเจียตัวหัวสกรูเนี่ยให้มันเป็นแนวเดียวกันผิวเดียวกันกับตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับถึงจะมีการดำเนินงานต่อได้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวผนังด้านข้างเนี่ยก็คือมันใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ด 1.2 คูณ 2.4 เมตรหนา 8 มิลลิเมตรก็ค่อนข้างหนาอยู่ก็สามารถที่จะยิงสกรูเนี่ยปิดลงไปได้แต่บางส่วนเนี่ยก็คือก็ยังโผล่มาก็ต้องมีการเจียอยู่ดีนะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับซึ่งในส่วนของการทำฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างในเรื่องของการฉาบเนี่ยก็แบ่งเป็น2ส่วนหลักนะครับก็คือส่วนแรกก็คือการทำสีรองพื้นก่อนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการทำสีจริงนะครับซึ่งในส่วนของสีรองพื้นเนี่ยวิธีการก็คือว่าในขั้นแรกเนี่ยผมก็จะมีการเจียนะครับตัวหัวน็อตก่อนให้มันเสมอกับตัวผิวของฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ทำการใช้ตัวปูนสกิมนะครับในการที่จะปิดรูน็อตต่างๆก่อนนะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ตัวผงไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับมาทำการปั่นละเอียดแล้วก็เอามาฉาบนะครับฉาบตามรอยต่อต่างๆนะครับในระหว่างนั้นก็จะมีการใช้ผ้าเทปนะครับในการที่จะปิดนะครับปิดรอยต่อทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ผงไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับปิดนะครับเป็นแนวลักษณะนี้นะครับถัดจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการสีรองพื้นนะครับมาทานะครับทาในส่วนของผิวทั้งหมดตรงนี้นะครับซึ่งหลักการในเรื่องของการทำฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านในเรื่องของการฉาบก็จะทำลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับในขั้นตอนของการทำสีรองพื้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแต่ละห้องนะครับในส่วนของชั้นล่างก็ทำเช่นเดียวกันกับชั้นบนนะครับก็คือจะมีการเจียหัวน็อตให้เรียบก่อนนะครับบนแผ่นสมาร์ทบอร์ดของฝ้าเพดานนะครับแล้วก็ผนังด้านข้างนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะมีการสกิมผิวนะครับใช้ปูนสกิมเนี่ยมาปิดตรงรูน็อตที่เจียไปนะครับแล้วก็ตรงรอยต่อนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการฉาบด้วยผงไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับตามรอยต่อต่างๆนะครับแล้วก็มีการใช้ตัวผ้าเทปนะครับรีดไปในระหว่างนั้นด้วยนะครับแล้วก็ลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการทาสีรองพื้นนะครับทั้งหมดนะครับทั้งฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการทาสีจริงครับและนี่ก็เป็นสีรองพื้นและก็สีจริงที่ผมใช้ในงานฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างของผมในครั้งนี้นะครับซึ่งในส่วนของสีรองพื้นเนี่ยผมก็จะใช้ของนิปปอนเพนท์นะครับเป็นโค้ดของซูเปอร์เชิร์ฟนะครับก็เป็นสีรองพื้นปูนใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของสีจริงเนี่ยผมก็จะใช้ของนิปปอนเพนท์เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นโค้ดไฮบริดชิลนะครับก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่เป็นแบบกึ่งเงานะครับที่ใช้ในการทำงานในครั้งนี้ครับค
ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างของบ้านนอร์ดิกของผมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้มีการอธิบายในเรื่องของการทำสีรองพื้นไปแล้วนะครับทั้งส่วนที่เป็นฝ้าเพดานแล้วก็ผนังด้านข้างนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลงสีจริงแล้วนะครับซึ่งสีจริงที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้สีขาวควันบุหรี่แบบกึ่งเงานะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันทำความสะอาดง่ายดีนะครับแล้วก็ผมใช้ของยี่ห้อนิปปอนทั้งส่วนที่เป็นสีรองพื้นแล้วก็สีจริงนะครับอย่างที่ผมอธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งสำหรับตรงนี้ก็เป็นชั้นล่างของบ้านนอร์ดิกของผมก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้นะครับซึ่งจุดที่มีการทำก็จะมีทั้งหมด5จุดหลักๆนะครับจุดที่1ก็คือจะเป็นจุดตัวห้องโถงตรงกลางตรงนี้ครับซึ่งก็จะเป็นเวิ้งใหญ่ตรงจุดนี้ครับก็มีการทำเสร็จไปแล้วจุดที่2ก็จะเป็นในจุดของที่เป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับก็คือห้องนอน1ก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้หลังจากที่มีการทำเสร็จไปนะครับแล้วก็จุดที่3ก็จะเป็นจุดห้องเก็บของครับก็คือจะอยู่ตรงจุดนี้เป็นใต้บันไดนะครับก็จะเป็นการทำผนังด้านข้างเสร็จเรียบร้อยเพื่อสำหรับในการเก็บของนะครับแล้วก็ในส่วนของจุดที่4ก็จะเป็นจุดตัวระเบียงด้านหน้าของบ้านนอร์ดิกครับก็จะอยู่ด้านหน้าตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีการทำฝ้าไปลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของจุดที่5ก็จะเป็นจุดของห้องน้ำนะครับซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างของผมนะครับก็จะอยู่ตรงด้านข้างนะครับก็จะมีการทำฝ้าเพดานไปแล้วลักษณะนี้นะครับซึ่งในส่วนของชั้นล่างก็จะมีรูปแบบในการทำฝ้าเพดานลักษณะแบบนี้นะครับเดินขึ้นมาชั้น2ก็จะมีการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็จบในส่วนของการลงสีจริงไปแล้วซึ่งก็จะใช้สีจริงที่เป็นสีขาวควันบุหรี่แบบกึ่งเงาของยี่ห้อนิปปอนเหมือนกับชั้นล่างเลยนะครับซึ่งในส่วนของชั้น2เนี่ยก็จะมีทั้งหมด4จุดหลักๆนะครับจุดแรกก็คือในส่วนของจุดห้องนอน2ครับตรงจุดนี้นะครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับก็จะออกมาเป็นทรงนี้นะครับแล้วก็จุดที่2ก็คือจะเป็นห้องนอน3นะครับก็จะมีลักษณะรูปแบบขนาดเท่ากันเลยกับห้องนอน2เมื่อกี้นะครับวิธีการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างก็เหมือนกันนะครับแล้วก็จุดที่3ก็คือจะเป็นห้องนอน4ก็คือห้อง Master Bedroom นะครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่6เมตรนะครับแล้วก็ลึกอยู่ตรงนี้อยู่ที่3เมตรนะครับก็จะมีการทำเสร็จไปแล้วแล้วก็จุดที่4ก็จะเป็นห้องน้ำชั้น2นะครับซึ่งผมมีการออกแบบเพิ่มเติมมาก็จะมีการทำฝ้าเป็นลักษณะจั่วแบบนี้นะครับก็มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันสำหรับการลงสีจริงของบ้านนอร์ดิกของผมทั้งชั้น2และก็ชั้นล่างก็จะทำการลงทั้งหมด2รอบนะครับซึ่งก็ถือว่าทำตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะครับซึ่งผลที่ได้ออกมาก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้ก็ค่อนข้างดูดีอยู่นะครับสำหรับปัญหาหรืออุปสรรคในขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างของบ้านนอร์ดิกของผมเนี่ยก็ต้องบอกครับว่าก็มีความยุ่งยากพอสมควรอยู่นะครับซึ่งผมเองก็มีข้อแนะนำที่จะแนะนำเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งก็คือจุดที่เป็นหัวสกรูที่โผล่ออกมาตรงจุดฝ้าเพดานนะครับซึ่งถ้าเกิดเจียไม่เรียบเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นรอยนูนออกมาเวลาเรามีการทำสีก็จะดูไม่สวยงามนะครับในจุดที่เป็นผนังด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้ซึ่งในส่วนของผมก็มีหลายจุดเลยครับที่เป็นปัญหาลักษณะนี้ข้อ2ก็จะเป็นรอยต่อของแผ่นสมาร์ทบอร์ดด้านข้างนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีร่องรอยต่อที่เก็บสีไม่เนียนเท่าไหร่นะครับซึ่งก็เป็นผลมาจากการยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดก่อนหน้านี้ที่ไม่สนิทกันส่วนหนึ่งแล้วก็การเก็บสีที่ไม่ละเอียดนะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของขอบวงกบหน้าต่างนี้ที่มันเป็นรูที่ไม่สนิทนะครับแต่ตอนนี้ผมก็เอาซิลิโคนมาอุดแล้วก็ดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับข้อ3ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บสีตรงจุดที่เป็นจุดอับอย่างลักษณะนี้นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะทำได้ยากอยู่เพราะว่าบ้านทรงนอร์ดิกเนี่ยมันจะเป็นทรงจั่วสูงนะครับก็ของผมเองเนี่ยก็จะเห็นว่าก็จะมีบางจุดที่การเก็บสีเนี่ยก็อาจจะมีรอยที่มันไม่สนิทกันสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นปัญหาลักษณะหนึ่งของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านข้างของบ้านนอร์ดิกของผมในครั้งนี้นะครับและข้อ4ครับอันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอหลังจากที่มีการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในไปแล้วประมาณสัก1 สัปดาห์นะครับ
ผมพบว่ามันมีรอยร้าวเกิดขึ้นบริเวณแผ่นฝ้าเพดานด้านบนนะครับซึ่งจากการที่ผมมีการวิเคราะห์ร่วมกับทางช่างที่ทำครับผมคิดว่ามันมีประเด็นอยู่2ประเด็นก็คือประเด็นแรกผมมองว่ามันเกิดจากการตกท้องช้างของแผ่นฝ้าเพดานด้านบนที่ยึดติดกับโครงซีไลน์นะครับซึ่งมองว่าอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็เลยทำให้เวลานานไปเนี่ยมันมีการหย่อนลงมาด้านล่างครับก็เลยทำให้ในขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานแล้วก็การทำสีเนี่ยมันไม่ยึดติดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดไว้อยู่และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดไว้ก็คือว่าในขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานด้านบนนะครับผมมองว่าช่างเนี่ยไม่ได้มีการยิงซิลิโคนปิดในรูรอยต่อข้างบนนะครับทำให้การยืดหยุ่นนี่ไม่ดีเพราะว่าผมเห็นว่ามีการใช้ผงของยิปล็อกซึ่งก็ไม่ใช่ไฟเบอร์ซีเมนต์ด้วยนะครับเป็นผงของยิปซัมเนี่ยมีการปั่นแล้วก็มีการปิดนะครับซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องซึ่งนำพามาในเรื่องของการเกาะติดของการฉาบแล้วก็การทาสีนี่ไม่ดีครับก็เลยทำให้เกิดปัญหานี้ซึ่งผมก็มีการพูดคุยกับทางช่างอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมแนะนำว่าให้ใช้แผ่นยิปซัมในการทำฝ้าเพดานจะดีกว่านะครับซึ่งผมมองว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาในจุดนี้ได้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการฉาบฝ้าเพดานและก็ผนังด้านในก็ต้องบอกครับว่าถือเป็นขั้นตอนที่มีความยุ่งยากและก็ละเอียดพอสมควรอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันจะมีในเรื่องของการตกแต่งให้เกิดความสวยงามขึ้นมานะครับแล้วก็รวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในขั้นตอนของการทำนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายอย่างเลยยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูถ้าเกิดจะมีการสร้างบ้านที่มีลักษณะเหมือนผมนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปต่อไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการปูกระเบื้องยางชั้น2รวมไปถึงในเรื่องของการติดปัวพื้นนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปต่อไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ